นี่ครับได้มาแล้วอะไร GTR อันนี้เอ็มเบลมสกายไลน์นะครับคอนโซลกลางนี่คือนี่ครับดูกันก่อนนะครับเยอะไหมพี่เยอะอ้าวสวยโอเคได้ครับฟังขึ้นเยอะมุมได้แล้วนี่ครับนี่เราถามว่าเวลาเรานั่งอ่ะพี่จิวไม่ติดขาแล้วฟังขึ้นเยอะเลยเนี่ยใช่ครับเนี่ยแค่อยากรู้ว่ามันเฟืองเดียวกันหรือเปล่าเท่านั้นเองครับเม้นประกอบทุกอย่างยันโป่งยันอะไรเงี้ยให้มันเข้าที่ก่อนครับเอาอะไรอ่ะมารถนิยม